ช็อตบิวตี้ช็อตโอ้สูงเหมือนกันนะเนี่ยสูงอ่ะเฮ้ยตื่นเต้นกลัวเฮ้ยไม่กล้าเดินแล้วสวัสดีค่ะพบกับChannelพาเพลินChannelที่จะพาทุกคนเพลินไปกับพาค่ะแล้ววันนี้นะคะพาอยู่ที่ปามุกโกค่ะอยู่ที่ภูเก็ตนะจ๊ะตื่นเต้นมากเลยอุบะงงใช่ไหมว่าทำไมพาถึงแต่งตัวมาเป็นอย่างนี้นะคะก็เพราะว่ารีสอร์ทนี้นะคะเขาสไตล์นี้เลยจะเป็นยังไงต้องติดตามชมนะคะข้างในสวยมากๆ Let's goว้าวเป็นโรงแรมทรายป่านะคะพากับพี่อีฟก็เลยแต่งตัวแนวนี้มานะจริงๆก็แอบอายนิดนึงคือไม่มีใครแต่งเลยค่ะแต่งทุกคนอันนี้ยืมชุดพี่เขามาเหมือนหมอดูไพ่ยิปซีอ่ะพี่คืออายสวยและนี่นะตรงนี้เลยเป็นจุดเช็คอินนะคะเดี๋ยวเราจะไปเราเช็คอินกันแล้วนี่อุบาแล้วเราหมดสวยมากกลัวไม่ใช่นะเมื่อกี้ไม่ใช่นี่ไงสายสไลเดอร์3 รูแต่มองจากตรงนี้เห็นแค่2อุ้ยที่นี่กว้างขวางมากห้องพักมีเยอะแยะไปหมดเลยเด็กแป๊บหนึ่งเราก็จะไปเล่นน้ำเล่นสไลเดอร์เหมือนกันนะคะทุกคนที่มึงใส่ชุดนี้ลงเล่นเนาะไม่ได้เล่นชุดนี้ไม่ได้เราต้องเปลี่ยนชุดไว้นะคือแบบผีเนี่ยมันก็เยอะอยู่แล้วอะไอตรงเนี้ยก็เยอะอะมึงอันนี้อย่าให้เกียรติชุดพี่เปลี่ยนชุดพี่มึงแต่งตัวงี้มาเที่ยวภูเก็ตดอยอีฟชุดที่นอนในโรงแรมเลยนะคะชุดนี้ในโรงแรมเท่านั้นไหนญี่ปุ่นตัวไหนโอ้โหเดี๋ยวนี้นะเรา2 คนนะก็จะมาแนะนำโซนนะคะต่างๆเนาะแอบเห็นตรงนั้นมีที่กินอาหารด้วยใช่แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นห้องอาหารที่เป็นบาร์ใช่เขาบอกมีห้องอาหาร3 โซนนี่มันเน้นแนวไอ้นี่เนาะแนวป่าๆนะมันจะดูแนวแบบมาล็อกโกเก่าๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนอาหารกลางวันกับอาหารค่ำเนาะสังเกตเห็นว่าพนักงานที่นี่นะคะใส่ชุดลูกเสือทุกคนเลยลุงนี้เราชุดเนตรนารีมาบ้างดีกว่าโอ้บรรยากาศก็จะเป็นแนวแบบว่าอีโรติกเขาเรียกอะไรนะแอดเวนเจอร์มันเป็นแนวแอดเวนเจอร์เนี่ยโซนนี้ก็หมดแล้วเนอะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูโซนอื่นกันบ้าง let's go แล้วเราไปดูโซนต่อไปกันเลยนะเห็นว่าเป็นโซนอาหารเช้านี่ชาวต่างชาติเยอะนะคะมีพาคนเดียวนะคะที่เป็นแบบอีคือโอ้ยขนาดเนี่ยเห็นไหมจะสังเกตเลยว่าที่กินอาหารของเขาเนี่ยจะเป็นแนวแบบป่าของเขากล้าจริงๆอันนี้แบบอลังการกว่าเมื่อกี้นี้นะไอ้ฝรั่งคนเมื่อกี้50 โซนนี้พาชอบมากๆเลยกว้างขวางเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าโซนถัดไปมีอะไรแต่สไลเดอร์3 รูพาต้องเล่นแน่นอนแต่ว่าเราอยากเล่นสไลเดอร์กันมากเลยนะแต่ตอนนี้คนยังเยอะอยู่แอบอายนะเนี่ยสไลเดอร์เขายาวมากเลยอันที่ยาวที่สุดมันจะเป็นคดๆทำไมมาทุกครั้งต้องมีสไลเดอร์ทุกครั้งเลยอุ้ยเอาว่ามันน่าจะลงแรงว่ะเดี๋ยวเราเดินชมบรรยากาศรอบด้านกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างเนาะส่วนใหญ่มีแต่แบบชาวต่างชาติเนอะเอาจริงเพราะว่ามันเป็นเมืองภูเก็ตได้แหละเมืองภูเก็ตมันเป็นแบบเมืองท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยที่พักก็จะเน้นแบบฝรั่งอ่ะชาวต่างชาติอ่ะอีฟกูอายหมวกว่ะคือถ้ากูไม่มีหมวกมันก็เหมือนมนุษย์น่ะนึกออกปะน้องเขามองกูด้วยความกลัวมึงจริงๆเขามองด้วยความกลัวอีฟเขามองมึงมากกว่ากูเขามองงี้มากกว่าพานี่แหละเกิดที่ปามุกโกแล้วก็ตายที่ปามุกโกอีฟกูบอกแล้วมึงอ่ะมึงเด่นกว่ากูนี่เรื่องจริงครั้งเนี้ยมึงเกิดพี่แต่คนมองอีฟตอนนี้เราก็ใกล้เดินถึงโซนห้องพักกันแล้วเนาะมีฟิตเนสด้วยแล้วก็มีโซนเด็กด้วยค่ะทุกคนฮัลโหลอีฟทำไมเขาทำปากเบ้ๆวะโซนตรงนู้นก็สำหรับเด็กโตหน่อยเนาะส่วนใหญ่จะเป็นเด็กผู้ชายเล่นบอลกันเตะบอล เห็นเขาว่าที่เนี่ยเด่นเรื่องชาวรัสเซียมาอยู่เยอะ
เดี๋ยวเราก็จะเดินไปห้องพักกันแล้วนะทุกคนถึงเวลาที่เราจะไปเห็นห้องพักกันแล้ววู้จังเกิลจูเมนจี้โอเค Okay. let's go let's go เย่อู้หลันล่าว้าวส่วนห้องพักนะคะก็จะเป็นสไตล์แบบว่าดูเรียบหรูเนาะแล้วก็ออกแนวป่าๆนิดนึงเพราะเขาใช้โทนสีน้ำตาลจ้ามองวิวออกไปก็ห้องพักที่พาอยู่นะคะเห็นสระว่ายน้ำเนาะสวยงามมาก What happened to us? What happened to all the love we always took for granted? Are we stranded? Is it too late? Is it too late to color feelings that have faded? Complicated. I'm waiting for an answer, waiting for a sparkle to come to ignite love. I need no second chances. I'm tired of romances without love. So where do we go when we can't find our way? I don't wanna be alone. I need you tonight and I don't wanna wait. I want you to show me the way. 'Cause I'm a satellite around you tonight. Nothing's gonna bring me down. As long as the stars in the sky, as long as the stars in your eyes, as long as the stars in your eyes, as long as the stars in your eyes. ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดภูเก็ตนะคะ ก็คือครั้งที่แล้วเนาะไปเกาะกูดใช่ไหมไพรเวทมากแต่ครั้งนี้นะคะคึกคักโคตรมีแต่ชาวต่างชาติเต็มไปหมดเลย แต่น้ำทะเลบอกเลยใสนะคะขนาดชาวต่างชาติเยอะมาก แต่พาไม่ได้ไปเกาะนะคะพอดีว่าตอนนี้พามาที่นี่ชายหาดภูเก็ตว้าวน้ำทะเลที่นี่เป็นสีฟ้าๆไม่เหมือนกับที่เกาะกูดนะจ๊ะแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงแล้ว 11 โมงเช้าเนอะแดดแรงมากแอบร้อนนิดนึงแต่บรรยากาศก็ดี very good ของเขาดีจริงๆวันนี้พาใส่บิกินี่เป็นแนวสปอร์ตนะคะแล้วก็มีถ่าย beauty shot beauty shot beauty shot ตะกี้นี้เพิ่งกินเครื่องดื่มชูกำลังมานะคะก็เลยคึกอีคือแล้วก็ที่นี่เขาคิดว่าพาเป็นคนจีนคนเกาหลีกันทั้งนั้นเลยนะคะแม่ค้าพูดกับพาแบบเป็นภาษาแบบเกาหลีภาษาจีน สนุกมากๆวู้เดี๋ยวพาก็จะขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวดำ เดี๋ยวขายไม่ออกเราจะเจอกับยีฟนะคะยีฟโชว์นมหน่อยไม่มีใส่ชุดว่ายน้ำมาทะเลไม่เห็นเป็นไรเลยวู้ เดี๋ยวก็บเพื่อนไม่ผ่าน Okay. ครั้งนี้นะคะพาคิดว่าพาเนี่ยเซ็กซี่ขึ้นกว่าครั้งที่แล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นชุดบิกินี่แนวสปอร์ตน้ำหนักจะดูแบบแข็งแรงแล้วก็เซ็กซี่ Like a nightmare. What happened to us? What happened to all the love we always took for granted? Are we stranded? I'm waiting for an answer, waiting for a sparkle to come to ignite love. I need no second chances. I'm tired of romances without love. So where do we go when we can't find our way? I don't wanna be
เดอร์ที่ยาวที่สุดในโลกอันนี้ของจริง ทางขึ้นอยู่ไหนหรอฮะวู้อันนี้นะคะเราก็ต้องใช้โกโปรเนาะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะใช้กล้องใหญ่ได้ เพราะว่าไม่งั้นกล้องใหญ่จะเจ๊งนะคะ แล้วเราก็จะทำพาเพลินต่อไปไม่ได้ ตรงไหนวะตรงนี้ป่าวะเล่นของใหญ่วู้นี่ทำไมอันนี้คนเล่นน้อยจังเลยมันน่ากลัวเหรอฮะ ส่วนใหญ่ก็ชอบตัวโค้งกัน อ๋อ พอดีตัวยาวมันปิดแล้วก็เลยทยอยมาเล่นสองตัวนี้กัน มันอันไหนน่ากลัวน้อยสุดคะ น่ากลัวตัวโค้งครับผม ตัวโค้งเหรอ ใช่ครับ อันนี้น่ากลัวไหม นี่ก็เร็วในระดับหนึ่งครับผม ค่ะเดี๋ยวเราดูตัวอย่างกันก่อนนะคะทุกคน อ๋อมันก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้นะคะพากับน้องเอ้า มันต้องถือกระโปรงด้วยอ่ะไม่จะไหวหรือเปล่าเป็นสไลเดอร์โหสูงเหมือนกันนะเนี่ยสูงอ่ะไงอ่ะตัวโกโปรหลุดจังเลยอ่ะ ไม่รู้อยากเล่น เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นกลัวเฮ้ยไม่กล้าโดนแล้วไอ้กอปอลงมาแย่ปะกอปอลงมาอาบาหลุดมือทุกคนเมื่อกี้ดิไอ้คนแรงอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้นะคะทุกคนโกโปหลุดมือพี่ฟ้าอันเนี้ยโคตรเร็วเลย โอเค ค่ะเป็นไงกันบ้างคะกับทริปนี้เนาะก็คือพามาภูเก็ตครั้งแรกเลยที่โรงแรมปามุกโกนะคะ ก็รู้สึกว่าบรรยากาศแปลกตามากๆแล้วก็รู้สึกว่าคนเยอะมากๆคือถ้าใครหาความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยที่นี่อาจจะแบบว่าไม่ได้เหมาะมากนะคะ แต่ถ้าใครหาความคึกคักสนุกสนานเพื่อนบ้านเต็มเมืองนะคะรับรองว่าที่ภูเก็ตเนี่ยเหมาะกับคุณมากๆเลยนะจ๊ะแล้วก็ส่วนตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าของมีราคาที่แพงนะคะแพงกว่าในกรุงเทพประมาณ3เท่าเลยยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากกด Subscribe ด้วยนะคะช่องพาเพลิน Channel พาเพลินนะคะทริปหน้าจะพาไปเพลินอีกที่ไหนต้องติดตามชมนะจ๊ะแต่ว่าครั้งนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายSubscribeกันด้วยนะกระดิ่งด้วย